สวัสดีครับวันนี้พาเด็กมาเล่นน้ำตกผิวกันเร็วเล่นเร็วน้ำเย็นมากเลยครับดูครับเด็กอ้วนมาแล้วเด็กชายอ้วนทักทายกล้องหน่อยสวัสดีครับ มาทำอะไรครับเล่นน้ำตกครับสวัสดีก้างบ้านสวัสดีก้างสวัสดีก้างหวัดดีครับให้ได้เลยยอมเลยข้างล่างไม่มีสายพ่อเขาจับไปไว้แล้วลงมาเล่นนี่บรรยากาศดีครับ